6-30 นาทีนั่นคือเวลาทั้งหมดที่นายพลคนหนึ่งจะมีเพื่อตัดสินใจว่าโลกจะเข้าสู่สงครามล้างเผ่าพันธุ์หรือไม่เมื่อขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกถูกยิงออกมาแต่นี่คือความจริงที่น่าขนลุกยิ่งกว่านั้นครับเพราะอาวุธรุ่นใหม่ล่าสุดบางรุ่นไม่ได้เพียงแค่เคลื่อนที่เร็วอย่างเดียวแต่มันยังตรวจจับและคาดการเส้นทางได้ยากและอาจจะสามารถปรับเส้นทางอัตโนมัติได้ระหว่างบินด้วยวันนี้เราจะมาเจาะลึกความลับของอาวุธที่กำลังทำให้เรือบรรทุกเครื่องบินราคาแสนล้านกลายเป็นเพียงเศษเหล็กที่ลอยคว้างอยู่กลางทะเลยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของเทคโนโลยีขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงที่จะเปลี่ยนความเข้าใจเรื่องความมั่นคงของคุณไปตลอดกาลครับหากจะพูดถึงต้นกำเนิดของเทคโนโลยีนี้เราต้องย้อนกลับไปในช่วงสงครามเย็นที่มหาอำนาจแข่งกันสร้างขีปนาวุธวิถีโค้งหรือ Ballistic Missile แต่จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นในปี 2002 เมื่อสหรัฐถอนตัวจากสนธิสัญญาต่อต้านขีปนาวุธหรือ ABM Treaty จนทำให้รัสเซียต้องเริ่มโครงการพัฒนาอาวุธที่สามารถเจาะระบบป้องกันของสหรัฐได้ต่อมาในปี 2014 จีนก็เริ่มทดสอบหัวรอบร่อนรุ่นแรกจนกระทั่งในปัจจุบันเทคโนโลยีนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ทฤษฎีในหน้ากระดาษอีกต่อไปแต่มันถูกนำมาใช้จริงแล้วในสมรภูมิยูเครนซึ่งถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่อาวุธไฮเปอร์โซนิกถูกใช้งานในการรบจริงครับก่อนที่เราจะไปดูรุ่นต่างๆเรามาทำความเข้าใจพื้นฐานกันก่อนครับว่าขีปนาวุธในปัจจุบันเขาแบ่งประเภทกันตามระยะยิงอย่างไรเริ่มจากระยะใกล้หรือ CRBM ที่ยิงได้ไม่เกิน300กิโลเมตรขยับขึ้นมาเป็นระยะสั้นหรือ SRBM ที่300ถึง 1,000 กิโลเมตรต่อมาคือระยะปานกลางหรือ MRBM ที่ 1,000 ถึง 3,000 กิโลเมตรและระยะไกลระดับกลางหรือ IRBM ที่ 3,000 ถึง 5,500 กิโลเมตรส่วนรุ่นที่น่ากลัวที่สุดคือขีปนาวุธข้ามทวีปหรือ ICBM ที่ยิงได้ไกลเกิน 5,500 กิโลเมตรขึ้นไปซึ่งบางรุ่นยิงได้ไกลถึง 18,000 กิโลเมตรหรือเกือบครึ่งโลกเลยทีเดียวครับแต่ความเร็วระดับไฮเปอร์โซนิกที่เราพูดถึงกันบ่อยๆนั้นต้องมีความเร็วมากกว่า 5 เท่าของความเร็วเสียงหรือ Mach 5 ขึ้นไปซึ่งความน่ากลัวไม่ได้อยู่ที่ความเร็วเพียงอย่างเดียวครับแต่อยู่ที่รูปแบบการทำงานโดยปัจจุบันแบ่งออกเป็น 2 ประเภทหลักประเภทแรกคือหัวรอบร่อนไฮเปอร์โซนิกหรือ HGV ที่จะถูกส่งขึ้นไปพร้อมกับจรวดบูสเตอร์จนถึงระดับความสูงที่กำหนดจากนั้นหัวรอบจะแยกตัวออกมาแล้วร่อนลงมาด้วยความเร็วสูงมากในชั้นบรรยากาศมันเหมือนกับเครื่องร่อนกระดาษที่ติดเครื่องยนต์เทอร์โบและสามารถบังคับทิศทางได้ตลอดทางทำให้เรดาร์คาดเดาจุดตกได้ยากมากครับประเภทที่ 2 คือขีปนาวุธครูซไฮเปอร์โซนิกหรือ HCM ประเภทนี้จะใช้เครื่องยนต์พิเศษที่เรียกว่า Scramjet ที่จะดูดอากาศจากภายนอกเข้ามาเผาไหม้ในความเร็วเหนือเสียงทำให้มันสามารถบินต่อเนื่องในระดับความสูงต่ำได้ยาวนานสิ่งที่แยกทั้ง2ประเภทออกจากกันคือระบบขับเคลื่อนนี่แหละครับขีปนาวุธแบบเดิมมักใช้เชื้อเพลิงแข็งที่ให้แรงขับมหาศาลในครั้งเดียวแต่เครื่องยนต์ Scramjet ของขีปนาวุธครูซสมัยไหนนั้นเหมือนเป็นหัวใจดวงใหม่ที่ช่วยให้ขีปนาวุธบินได้เหมือนเครื่องบินเจ็ตแต่เร็วกว่าหลายเท่าตัวและที่น่าทึ่งที่สุดคืออินไซต์จากรุ่นเซอร์คอนของรัสเซียครับเพราะในขณะที่มันบินด้วยความเร็วสูงมากอากาศที่ปะทะหน้าขีปนาวุธจะกลายเป็นชั้นพลาสมารอบตัวขีปนาวุธอาจรบกวนการติดตามของเรดาร์บางย่านความถี่ทำให้การตรวจจับมีความซับซ้อนมากขึ้นและขีปนาวุธอาจกลายเป็นผีดิบที่หายไปจากหน้าจอเรดาร์ของศัตรูได้อย่างน่าอัศจรรย์ครับทีนี้เรามาสำรวจมหาอำนาจแต่ว่าประเทศกันบ้างครับว่าใครมีทีเด็ดอะไรบ้างเริ่มที่รัสเซียเจ้าพ่อเทคโนโลยีความเร็วสูงที่มีเซอร์คอนขีปนาวุธครูซความเร็วมักไนที่ยิงได้ทั้งเรือรบและเรือดำน้ำนอกจากนี้ยังมีคินชาหรือกริชที่ยิงจากมิกขึ้นบินรบด้วยความเร็วมัก10และล่าสุดคือโอเรชนิกที่ติดตั้งเทคโนโลยี MIRV หรือหัวรอบแยกส่วนซึ่งเปรียบเสมือนรถเมล์ที่ส่งผู้โดยสารแยกตามป้ายครับทำให้ขีปนาวุธลูกเดียวสามารถโจมตีได้หลายเป้าหมายที่อยู่ห่างกันมากได้พร้อมกันระบบป้องกันภัยทางอากาศจึงรับมือได้ยากมากครับข้ามมาที่จีนที่ตอนนี้กำลังนำหน้าในด้านการประจำการอาวุธชนิดนี้ครับจีนมี DF-17 ซึ่งเป็นขีปนาวุธหัวรอบร่อนรุ่นแรกที่มีการประกาศเข้าประจำการอย่างเปิดเผยและยังมีฉายาที่ใครได้ยินก็ต้องเสียวสันหลังอย่าง Carrier Killer หรือเพชฌฆาตเรือบรรทุกเครื่องบินอย่างตระกูล DF-21D และ DF-26 ที่ออกแบบมาเพื่อสกัดกั้นไม่ให้กองเรือสหรัฐเข้าใกล้ชายฝั่งได้เลยครับส่วนสหรัฐอเมริกาแม้จะดูเหมือนเริ่มช้าแต่ก็ทุ่มงบประมาณมหาศาลเพื่อไล่ตามครับ
ตอนนี้พวกเขามีโครงการ Dark Eagle หรือ LRHW ที่ยิงได้ไกลกว่า 2,700 กิโลเมตรและระบบไทฟันซึ่งเป็นการดัดแปลงขีปนาวุธโทมาฮอคและ SM-6 จากเรือมาใช้บนรถบรรทุกเพื่อเพิ่มความคล่องตัวในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกครับสำหรับมหาอำนาจเกิดใหม่อย่างอินเดียเขาก็ไม่ธรรมดาครับด้วยตระกูลอักนีโดยเฉพาะอักนี 5 ที่เป็นขีปนาวุธพิสัยไกลรุ่นสำคัญของอินเดียและเพิ่งประสบความสำเร็จในภารกิจ Mission Divyastra ที่ทดสอบการใช้หัวรอบแยกส่วนแบบ MIRV ไปไม่นานมานี้ครับปิดท้ายด้วยญี่ปุ่นที่น่าจับตามองมากที่สุดครับเพราะจากเดิมที่เป็นประเทศที่ยึดถือเพียงนโยบายป้องกันตัวแต่ตอนนี้ญี่ปุ่นกำลังก้าวกระโดดสู่ยุคไฮเปอร์โซนิกด้วยโครงการ HVGP ซึ่งบล็อก 1 เริ่มประจำการในปี 2026 และบล็อก 2 ที่มีระยะยิงไกลถึง 3,000 กิโลเมตรจะตามมาในอีกไม่ช้าเพื่อใช้ปกป้องเกาะห่างไกลและสร้างขีดความสามารถในการตอบโต้อย่างมีประสิทธิภาพครับอย่างไรก็ตามครับแม้อาวุธเหล่านี้จะดูไร้เทียมทานแต่ข้อมูลจากสงครามยูเครนก็พิสูจน์แล้วครับว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศอย่าง Patriot ยังสามารถสกัดกั้นขีปนาวุธที่ได้ชื่อว่าสกัดกั้นไม่ได้อย่างคินชาวและเซอร์คอนลงได้ในบางครั้งครับสิ่งนี้เตือนใจเราว่าเทคโนโลยีป้องกันยังคงพยายามไล่ตามเทคโนโลยีโจมตีอยู่เสมอสุดท้ายแล้วอาวุธที่เร็วที่สุดอาจไม่ใช่ฝ่ายชนะที่แท้จริงแต่คือฝ่ายที่สามารถควบคุมเวลาในการตัดสินใจและการสื่อสารทางการทูตได้ต่างหากครับเพราะในโลกที่อาวุธเร็วกว่าความคิดของมนุษย์สงครามอาจจบลงก่อนที่เราจะทันรู้ตัวว่ามันเริ่มขึ้นเสียด้วยซ้ำครับแต่ในความเป็นจริงครับขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกเป็นเพียงปลายหอกเท่านั้นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือระบบที่อยู่เบื้องหลังการตรวจจับและตัดสินใจเพราะต่อให้คุณมีอาวุธที่เร็วที่สุดในโลกมันก็ไร้ความหมายหากมองไม่เห็นเป้าหมายหรือส่งข้อมูลไปไม่ทันเวลาทุกวันนี้มหาอำนาจต่างกำลังลงทุนมหาศาลในเครือข่ายตรวจจับหลายชั้นตั้งแต่ดาวเทียมเตือนอินฟราเรดที่เฝ้ามองการปล่อยจรวดจากอวกาศเรดาร์ตรวจการระยะไกลข้ามขอบฟ้าหรือ Over the Horizon Radar ไปจนถึงแพลตฟอร์มสื่อสารชั้นบรรยากาศสูงอย่าง HAPS ที่สามารถทำหน้าที่เป็นทั้งสถานีสื่อสารและดวงตาบนท้องฟ้าได้ในเวลาเดียวกันครับและนี่คือคำถามสำคัญที่กำลังเกิดขึ้นในโลกใหม่ครับหากวันหนึ่งหอกที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์อย่างขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกฝูงโดรนอัตโนมัติและอาวุธที่ขับเคลื่อนด้วย AI ต้องเผชิญหน้ากับโล่ที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์อย่างโครงการโกลเด้นโดมระบบเลเซอร์พลังงานสูงปืนเร็วกันและเครือข่ายดาวเทียมตรวจจับทั่วโลกคุณคิดว่าฝ่ายใดจะได้เปรียบกันแน่ครับหอกที่เร็วขึ้นเรื่อยๆหรือโล่ที่ฉลาดขึ้นทุกวันและถ้าทั้งสองฝ่ายพัฒนาได้เร็วพอๆกันสุดท้ายแล้วมนุษยชาติจะปล่อยภัยขึ้นหรือเพียงแค่กำลังสร้างดุลยภาพแห่งความหวาดกลัวรูปแบบใหม่ขึ้นมาเท่านั้นกันแน่ครับลองแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ